1 2 3แกพวกเราไปอยู่ไหนมาทำไมพวกเราไม่เคยมาร้านนี้เราไปอยู่บางนามาบางนาไม่มีให้กินยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แบกวันนี้มากินร้านซาโบเต็นนะครับเป็นร้านที่เราไม่เคยมากินนะแต่เดินผ่านบ่อยมากมันเป็นร้านของทอดนะเวลาญี่ปุ่นเขากินของทอดเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับกะหล่ำปีแล้วก็น้ำสลัดแล้วก็งาที่นี่ความประทับใจแรกเลยคือเข้ามาปุ๊บนี่เขาให้เราบดงาเองเว้ยโอ้ให้งาเยอะมากเลยนะเขาบอกว่ายิ่งคั่วนานยิ่งอร่อยจริงปะไม่รู้แต่หอมมากแต่ถ้าบดอะมันจะหอมเลยหอมมากแกมันน่าโรยน้ำเต้าหู้มากเลยนะโรยน้ำเต้าหู้เอาแกไม่เคยกินน้ำเต้าหู้มาแล้วเสนอไอเดียใหม่ให้ร้านแล้วคือจริงๆผมกับซานปกติไม่ค่อยได้กินทงคัตสึกันจนกระทั่งเขาชวนมาลองกินนี่แหละจึงเลยแบบเปิดใจมาลองกินนะครับแล้วก็แบบพอศึกษาไปศึกษามาแล้วแบบเฮ้ยมันน่าสนใจมากแกแค่เคี่ยวเฉยๆไม่ต้องจุ่มอะไรก็หอมแล้วอะเหรอแกดมดิโอ้โคตรดีน้ำเต้าหู้ต้องมาเขาเปลี่ยนกะหล่ำปีเป็นน้ำเต้าหู้ บอกก่อนว่าร้านซาโบเต็นเนี่ยจริงๆมันเป็นร้านที่มีสาขาเยอะมากๆทั่วโลกผมก็นึกว่าเยอะเหรอสักประมาณ100 สาขาได้ไหมสรุปคือมีประมาณ500 กว่าสาขาทั่วโลก550บวกเขาเปิดมา14 ปีในประเทศไทยแต่ว่าในญี่ปุ่นกี่ปีพี่50 ปีบวก50 ปีบวก50 ปีบวกร้านหมูทอดเปิดมา50 ปีบวกแปลว่ามันต้องมีของดีแล้วเราก็ว้าวมากกว่าเว้ยที่เขาอยู่รอดที่ไทยอ่ะ14 ปีร้านอาหารที่อายุ14 ปีโคตรโหดอ่ะตอนนี้แบร์เฮาส์5 ปีใช่ป่ะก็คือ3ชั่วอายุคนอีกคูณไปอีก3อ่ะ15 ปีแล้วอ่ะแบร์เฮาส์5 ปีตีน้อย5 ปี MK นี่กี่ปีน่าจะอารมณ์ MK นะตรงขันน่าจะอารมณ์ MK อยู่คือน้ำจิ้มที่เนี่ยมันจะมี2แบบมันจะเป็นน้ำจิ้มยูสุกับน้ำจิ้มงาเขาบอกว่ากะหล่ำปีที่เนี่ยมันเป็นเกรดพิเศษเกรดปลอดสารทุกคนสามารถกินสดได้กินดิบๆได้ผมก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วปกติกะหล่ำปีมันกินดิบไม่ได้เหรอวะแกถ้าเราไม่เทอย่างเงี้ยเราเทของเราแล้วเราค่อยเทได้ปะเทผมเลยเทไปก่อนเลยขอตะเกียบลูกพี่คีบตะเกียบให้ผมหน่อยแบ่งกันไม่ใช่เรากินน้ำสลัดงานะคะทุกคนพี่การกินอะไรน้ำสลัดยูสุแกสดชื่นมากอร่อยมากไม่คือถ้ามันไม่มีงา มันจะไม่อร่อยขนาดนี้เว้ยอันนี้ไม่หอมงานี่คือยังไม่ได้จ่ายตังค์สักบาทเลยนะถ้ามากินฟรีแล้วเดินออกก็ได้เขาไม่คิดตังค์ด้วยว่ะร้านนี้เขามีนโยบายทุกคนอะไรครับเขาให้เติมพวกนี้ฟรีหมดเลยไม่อั้นข้าวก็เติมฟรีอยากเฮลตี้ก็มานั่นแปลว่าเราอาจจะมา30 คนสั่งหมู1 จานแล้วที่เหลือเนี่ยวนเติมไม่ดีอะสีช่องไม่ดีอะแช่น้ำสลัดที่เนี่ยปกติถ้าเป็นน้ำสลัดงาใช่ป่ะมันจะมันๆเลี่ยนๆกว่าดีนาๆใช่ป่ะไอ้นี้คือมันแบบมันพอดีอะมันไล่ๆแล้วก็ไม่ได้เลี่ยนเกินไปแล้วจริงๆมันมีอินไซต์อันหนึ่งเว้ยที่มันน่าสนใจมากคือมันจะเป็นหมูชุบเกล็ดขนมปังใช่ป่ะแล้วเขาบอกเกล็ดขนมปังทำเองเราก็แบบเกล็ดขนมปังทำเองแล้วมันยังไงวะมันก็คงไม่ได้ให้รสชาติที่แตกต่างใช่ไหมแต่ไปมาพอคุยกับผู้จัดการร้านเขาบอกว่าร้านนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทของซาโบเต็นกับเพรสิดเนต์บริษัทเพรสิดเนต์คือบริษัทที่ทำฟาร์มเฮาส์เราก็เลยบอกเฮ้ยพี่มีของดีอย่างนี้พี่ไม่บอกได้ยังไงเราก็เลยขอให้เขาเอาเกล็ดขนมปังก่อนทอดมาให้เราชิมแต่คือเขาบอกว่าอันนี้เป็นบริษัทฟาร์มเฮาส์ผลิตสูตรพิเศษให้แกเราดูไกลๆเราคิดว่าปูเหมือนเนื้อปูไหมเหมือนคือเวลาเราทำธุรกิจกับคนญี่ปุ่นอ่ะคนญี่ปุ่นเขาจะเป็นคนเป๊ะนะเขาจะมีสูตรจากญี่ปุ่นมาแล้วเขาก็จะหาแบบใครสักคนทำให้ใช่ป่ะอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เอ็กซ์คลูซีฟที่ฟาร์มเฮาส์เขาทำให้มีเป็นชุดพิเศษซาโบเต็นนะคะเดี๋ยวปกติแล้วมันต้องราดซอสเฮ้ยจุ่มน้ำสลัดก็ได้นี่ไปแล้วไม่รอแล้วโอ้ยครับอร่อยมากเฮ้ยไม่ได้อวยลูกค้าแกมันไม่เลี่ยนอยากกินไอ้เนี่ยอยู่ในแซนด์วิชอ่ะโอ้โหเฮ้ยอร่อยมากเป็นคนไม่กินของทอดแต่อร่อยมากแล้วแกขนมปังข้างนอกอ่ะคือเบากรอบแล้วอันเนี้ยที่เขาให้ราดอ่ะคือไม่ราดเหรอไม่รู้ราดเมื่อไหร่ปกติแล้วมันต้องราดซอสเฮ้ยจุ่มน้ำสลัดก็ได้นี่เฮ้ยอร่อยมากเหรออร่อยโคตรโอ้โหข้อเสียของเซตนี้เลยนะแม่งมีกุ้งตัวเดียวแบ่งผมเข้าใจแล้วเกล็ดมันเบามันไม่อมน้ำมันใช่เหมือนกินขนมปังร่อนๆธรรมดาหรือเปล่าจากแผ่นๆอ่ะแต่นี่คือพอมาอยู่ของทอดอ่ะเรารู้สึกว่าเขาคิดมาแล้วต้องราดซอสด้วยนะทุกคนที่ผมมากินที่เนี่ยเพราะว่าจริงๆอ่ะช่วงฤดูหนาวมันจะมีเทศกาลหอยนางรมทอด
คนญี่ปุ่นเขาจะกินหอยนางรมทอดในช่วงฤดูหนาวกัน ทำไมต้องกินหอยฤดูหนาว กินหอยฤดูร้อนได้ไหม ฤดูหนาวหอยมันน่าจะอ้วนดีที่สุด มันน่าจะอวบ มันน่าจะอร่อยสุดในฤดูหนาว เหมือนทุเรียนที่ต้องกินหน้าร้อน ใช่แล้วที่เนี่ยเขานำเข้าหอยนางรมมาจากฮิโรชิมาแล้วหอยคือเราลองนึกถึงกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา มันจะเป็นแม่น้ำปิงวังยมน่านมารวมกัน4 สายใช่ป่ะทำให้กุ้งอร่อยที่สุดที่เจ้าพระยาแต่หอยฮิโรชิมาแม่น้ำ6 สายญี่ปุ่นคือแม่น้ำ6 สายรวมกัน แล้วเขาไปเอาหอยจากตรงนี้มา โอ้โหเป็นจุดลูกผสมที่ดีที่สุด จะเป็นหอยที่กลิ่นโหดสุด หอยที่เข้มข้นสุด เนื้อมันสุดเขาโม้มาอย่างนี้นะวันนี้ก็เลยมาลอง กลมๆที่สุดใช่ไหม กลมๆสุดกัดเนี่ยเนื้อหอยเยิ้มเลย ว้าว แล้วมาจิ้มกับกันด้วย กำลังมีความสุขกับทงคัตสึอยู่ จริงๆวันนี้ตั้งใจมากินหอยเลยเว้ยไม่เคยกินต้องบอกว่าเคยกินหอยทอดสิ แก ผมฮะ เกินคาด เทกูอีกแล้ว ที่เราเป็นคนไม่ชอบของทอดอ่ะเพราะเรามีประสบการณ์อย่างร้านอื่นกัดเข้าไปฮะน้ำมันเยอะ น้ำมันแตกพล่านในปาก แล้วเนื้อหมูอ่ะหนากินแล้วติดฟันเคี้ยวฝามันยิงอยู่ในปากกำลังกินคำนี้ดูอันนี้คือ อัน แบ นี้ บ มันเคี้ยวกี่นาที เนื้อนุ่มมาก เนื้อนุ่มมากๆ เปิดโลกของทอดแล้วว่ะ อืม ไม่ได้ คือผมกับซานไม่ค่อยกินทงคัตสึเว้ยพยายามแล้วมันไม่เข้าใจวันนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงชอบกินเว้ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้ ใครไม่ชอบกินเนื้อหนาๆเหนียวๆนะมาสั่งเมนูนี้ทุกอย่างของคุณที่คิดอะจะเปลี่ยนไปหมดเลยอันนี้เป็นอะไรนะอ้วนๆมีวันเนี้ย คาราเกะ เฮ้ยอร่อยมากกินแล้วหายใจออกคือแบบ อะไรนะ โอ้ยทุกคนมาต้องกินคำนี้ต้องกินงาแล้วต้องกินคำนี้โอ้คำนี้น่าโหดมาก ครับ อัลติเมทอะ ครับเดี๋ยวลองครับลอง โอ้โห เดี๋ยวกินพร้อมกัน ถ้าใครมาแล้วไม่ได้กินคำนี้อะถือว่าไม่ได้มา มา1 2 3แกพวกเราไปอยู่ไหนมาทำไมพวกเราไม่เคยมาร้านนี้ เราไปอยู่บางนามาบางนาไม่มีให้กิน เฮ้ย เฮ้ย โคตรอร่อย อร่อยมาก ขอแทรกนิดนึงผมว่าข้าวโรยงาดี โอ้โห แกอย่าประมาทข้าวที่นี่ดีมาก เอา การ ยัง กินกับข้าวข้าว อืมทำไมข้าวหนึ่งเป็นเงี้ยเราเป็นคนเกลียดข้าวแฉะมากเว้ยแล้วบางร้านอ่ะข้าวร้อนๆอ่ะแล้วมันโดนทับกันใช่ปะมันจะเละๆเว้ยความทรงจำสมัยเด็กมันมา ตอนนี้มันข้าวถ่านหลุมสแตนเลสอ่ะอันนี้คือข้าวหนึบมากเป็นเม็ดๆแยกจากกันชัดเจน ทุกคนอาจจะหาว่าเวอร์มันข้าวก็คือข้าวสวยใช่ปะแต่ร้านอาหารญี่ปุ่นหลายร้านอ่ะชอบทำข้าวเละเว้ยมันจะแบบเสียบรรยากาศ เย้มาแล้วโอ้ตัวเอกของวัน ต้องไปก่อนไหม เขาบอกเขาให้บีบเลมอนลงไปที่หอยนางรมเลย นี่ชิ้นนี้หน่อยว้าวทาซอสนะคะ หอยนางรมนะแม่น้ำ6 สายฮิโรชิมาแกนึกถึงความสวยงามของเมืองฮิโรชิมาก่อนกิน 6 สาย แม่น้ำ6 สาย กลมกล่อม หอยกระโดดด้วยหอยกระโดดเหมือน กล้า โล มเนื้ มา อแข็งแรง อยู่รอดถึง 6 สาย โอ้โห เป็นจุดลูกผสมที่ดีที่สุด จะเป็นหอยที่กลิ่นโหดสุด หอยที่เข้มข้นสุด เนื้อมันสุด มีน้ำหอยออกมาด้วยอ่ะ มันละลายหายไปเลยอะ คือเท็กเจอร์หอยนุ่มมาก แต่กลิ่นอ่ะกลิ่นที่แบบเฉพาะตัวหอยไงแต่รสชาติเท็กเจอร์คือดีนะ ใครที่ชอบหอยอ่ะ เมนูนี้คุณจะชอบมาก ผมปกติผมกินหอยนางรมกับพริกเผาอะ ๆ อ๋อ พริกเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ใบกระถิ่นอะไรสักอย่างเลย เป็นไง คุณเป็นไง ชอบไม่เคยเจอหอยที่สตรอง คือถ้าเป็นหอยทั่วไปอ่ะกินแล้วมันคงจะหายไปเลยเพราะมันไม่ทอดมาฮะหรืออาจจะเนื้อเหนียวๆอ่ะแต่เนี้ยกัดเข้าไปแล้วอ่ะข้างในมันเยิ้มเลย ปกติหอยใช่ป่ะ มันจะกินแล้วมีเส้นเอ็นใช่ป่ะ แล้วมันจะทำให้คนที่แบบไม่ได้ชอบกินหอยมากมันจะขัดใจเว้ย แต่นี้คือเป็นหอยที่กินแล้วกัดแล้วก็ขาดไปเลยอะ เดโดนิวเอ็กพีเลียนว่ะไม่เคยกินหอยทอดแบบนี้ เคยกินหอยทอดแต่อยู่ในกระ ผัด ทะ ไทยพอส่วนหรือเปล่า เคยกินหอยทอดแบบนั้นอ่ะอันนี้คือหอยทอดแบบหอยทอดชิ้นใหญ่อ่ะไม่เคยกินมาก่อนบีบเลมอนแล้วโคตรดีเลยละลายหอยละลายในปากเขาบอกว่าเมนูเนี้ยเขาจะขายแค่ช่วงฤดูหนาวเท่านั้นเพราะหอยมันสตรอง มันจะเป็นเทศกาลแล้วมันจะมีขายแค่ 4 เดือนเท่านั้น 4 เดือน 4 เดือนหมดแล้วหมดเลย ต้องรอปีหน้าเลยนะ
นี้ก็คือหอยกระทะนะฮะโอ้ ชิ้นใหญ่มากว้าวมา พี่ซัน หอย ราดไข่แดง ว้าวโอเคโอ้ยน่ากินมาก ม หอยนุ่มมากอ่ะ หอยนุ่มจริง ลิ้นยังไม่โดนหอยเลยเดี๋ยวก่อนนี่คือขนมปังเขาดีจริงอ่ะชอบ อืม ข้าวต้องคลุกงาจริงกับหอยดีมาก เทศกาลหอยนางรมที่มีแค่ 4 เดือนนะคะ ไม่ได้มีแค่ 2 เมนูนี้นะ มีเมนูคือเยอะมาก หอยนางรมทอด หอยนางรมซูพรีม สันนอกหอย หอยนางรมไคเซน หอยนางรมทงคัตสึสันในสามารถสั่งผสมกับหมูได้ด้วยนะ บางคนอาจจะไม่อยากกินแค่หอยใช่ป่ะอยากกินหมูด้วยก็สามารถสั่งผสมได้นะคะ แล้วก็หอยนางรมกระทะร้อนนะคะ เมื่อกี้ที่กินไปท้องแซลมอนชิพนะคะเมนูนี้ ท้องแซลมอนชิพ ใช่ เอาไปทอดแบบกินเล่นอะสดชื่น สดชื่น เผ็ด ร้านนี้เขากินแบบของทอดกับของเปรี้ยวอะผสมกัน ๆ มันเข้ากันนะเว้ย กินเปรี้ยวกับทอดตัดกัน ยังไงเราก็จบที่ทาท่าเลย ท้าทายอะ เราโดนน้องทาท่านะ พี่ซันผมอยากรู้ว่าทำไมปีนี้เราถึงไม่ไปญี่ปุ่นวะ อร่อย อ๋อ เพราะอร่อยนั่นเอง พักกินที่ไทยก็ได้อะไม่ใช่ เพราะว่าเป็นเนี่ยไปจีนมาตั้งแต่ต้นปีนะไปจีนเยอะจนกระทั่งยังไม่มีเวลาไปญี่ปุ่นเลย ปกติเราจะไปดูแพคเกจจิ้งไปดูงานกันใช่ป่ะที่ญี่ปุ่น ปีละ2-3 รอบ ปีนี้เป็นปีแรกที่ยังไม่ได้ไปเลย จนถึงเดือนตุลาแล้วเนี่ย แล้วเราจะได้ไปไหมปีนี้เราได้ไปไหม อีก2 อาทิตย์ไปแล้ว ฮะ อีก2 อาทิตย์ไปแล้ว ฉันไปปะ แกไปสิ ไปด้วยเหรอ ไปสิ ถ้าแกไม่ไปแล้วใครจะทำงานให้ฉันอ่ะ ฮะ เราความจริงเปิดเผย อ๋อปีนี้เรามีแผนจะไปใช่ไหม ไปอีก2 อาทิตย์ แล้วเราไปทำอะไรอ่ะพี่ซัน ดูเทศกาลขนมอาหาร แล้วก็ไปดูแพ็กเกจจิ้งด้วย แล้วถ้าไปญี่ปุ่นรอบนี้แกคิดว่าแกจะทำอะไร มีแผนจะทำอะไร ทำงาน ทำงาน เฮ้ยทุกคนคือผมคิดไม่ออกจริงๆนะ ตอนนี้คือแบบถ้าไปญี่ปุ่นอ่ะคือผมคิดแค่ว่าผมอยากจะไปนั่งกินกาแฟในสวนที่สงบไคเซนจัดๆที่มันมีน้ำเทลงใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วมันก็ จ๊อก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  ต๊อกอย่างเงี้ย ถ้าไปวางแผนบริษัทในที่แบบนั้นนะกูวางแผนปิดบริษัทแน่เลย เอาจริงๆญี่ปุ่นอะเราคิดถึงที่สุดเลยนะ คือตอนที่เราได้ไปฮอกไกโดเว้ยนมของที่เมืองฮอกไกโดอะมันหอมมาก มันหอมไม่รู้ด้วยแบบคิดไปเองหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ในเมืองญี่ปุ่นที่แบบมีวัวสายพันธุ์ดีโดนสตอรี่มาเยอะใช่ไหมแล้วพอกินเข้าไปอะมันเป็นนมวัวที่แบบอร่อยที่สุดในชีวิตที่กินมา แล้วก็อยากกินอีก คุณรับรู้ไม่ได้ไงพี่การ คือผมเป็นคนลิ้นจระเข้ คือนมโมโมอะนมวัวใช่ปะ นมโม นมมออ่ะ ปกตินมมอมันจะแบบมันจะอูมากมันจะอูมเลี่ยนๆอ่ะ กินไปหมดแก้วแล้วแบบ โอ้อิ่มเลี่ยนนะ แต่นมมอมอที่ฮอกไกโดอ่ะ มันไลท์มาก เหมือนกินน้ำเปล่าอ่ะ เวอร์ชั่นหอบนมอ่ะ ดีมาก ดีจริง ผมเชื่อว่าคนเราอ่ะดีไฟความอร่อยจากสตอรี่ที่มันสร้าง เราเชื่อว่าถ้าเราบายเทสนมเราแยกออกว่าไหนนมฮอกไกโด เด็ดแค่ จริง ที่ นอกจากฮอกไกโดเหรอ มีอย่างหนึ่งเป็นความฝันเลยที่อยากไปญี่ปุ่น ฝันเนี่ยนานมากแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำสักทีก็คือออยากไปช่วงที่ซากุระออกแล้วข้างหลังเป็นฟูจิ อยากถ่ายรูปหน้าภูเขาไฟฟูจิแล้วมีซากุระ อยากมาเป็น 10 ปีแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำความฝันนั้นเลย ทำไมไม่ทำอ่ะ ทำไมไม่ทำ มันมัวแต่ไปจีนไง ยังไม่ได้ปักเป้าหมายไงว่าฤดูกาลซากุระผีเมื่อไหร่ที่ข้างหลังมีฟูจิด้วย ยังไม่ได้หาข้อมูลแล้วก็ยังไม่ได้แบบคิดว่าทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้คิดว่าต้องไปแล้ว คนดูเชื่อป่ะว่าผมกับซานอะไปญี่ปุ่นนะผมไม่เคยกินของทอดพวกนี้เลยนะ ไม่เคยกินทงคัตสึญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นไปแม่งก็มีแต่ ซูชิ ซูชิ ซูชิเวียน ซูชิโอมากาเสะซูชิปลาดิบซูชิเวียดมันวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็หลังๆนี่มีเพิ่มเข้ามาละซูชิชานมปัดซูชิเวียนชานม คือชอบกินซูชิมาก เรากินตลอด 6 วันได้อะแต่อันนี้คือวันท้ายๆมันเริ่มแล้ว มันเริ่มจะกำเริบแล้ว มันบอกไม่ไหวแล้ว ถ้ากินอีกมื้อนึงอะจะกลับบ้าน เริ่มกำเริบ ประทับใจมากคือหมูที่ซาโบเตนใช่ปะปกติอะต้องทำอย่างนี้ปุ๊บทีออกจากกันใช่ไหมแต่นี้คือใช้ช้อนเดียว เป็นยังไงช้อนเป็นยังไง หมูตะขาด แปลว่าช้อนคมมาก ช้อนที่นี่คม งั้ ก น ริบ ปากตอนนี้คงเลือดไหลแล้วรายการ ถ้าช้อนมันคมเหมือนกันนะ คุณต้องการจะสื่อว่าอะไร ต้องการมันถือว่าหมูนุ่ม เป็นทงคัตสึที่ดีมาก หมูนุ่มดูดิ ดูดิ ดูดิ ช้อนนะ ปุ๊บ ไม่ต้องใช้ซ่อมอ่ะ ปกติคือต้องใช้ซ่อมอ่ะแก
คือหมูมันไม่หนา ไม่หนาแล้วก็นุ่มทุกคนเซ็ตทงคัตสึนะคะ จะมีไอติมแถมมาให้ด้วยหอมเคยกินไอติมธรรมชาติที่อื่นอ่ะมันจะมีกลิ่นเหม็น กินยาก เหม็นเขียวอ่ะนี่คือไม่เหม็นเขียวยากอร่อย เหนียวด้วยเหนียวไอติมเหนียวเข้มข้น เหนียวคือดีนะสำหรับเรา แล้วเป็นไงครับมากินซาโบเตนครั้งแรกประสบการณ์ของทอด พูดตรงๆไม่ได้อวยดีมากที่ว่าปกติเจ็บใจกับหมูที่เอาไปทอดมันจะเหนียวแต่นี้คือไม่เหนียวใช้ช้อนจิ้มไปขาดเลย แล้วก็ประทับใจเกล็ดขนมปังที่เบา แล้วก็ไม่อมน้ำมันคือแบบประทับใจมาก ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมากินร้านเนี้ยประมาณสัปดาห์ที่แล้วมั้งพาซานไปกินทงคัตสึร้านหนึ่งมา แล้วเราก็แบบมากินซาโบเตนจะรอดไหมสรุปว่าแต่ว่าพอมันมีตัวเปรียบเทียบอะร้านเนี้ยผมว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เลย แล้วก็มันจะมีตัวโคลาเกะผมชอบโคลาเกะเป็นพิเศษผมรู้สึกว่ามันอันเดอร์เลดผมรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นเซอร์ไพรส์ เมนู ที่ นี้ ไม่เคยรู้มาก่ พิ อน เศษจริง ทุกคนมาต้องกินคอลลาเกตปูหาจากร้านอื่นไม่ได้ ครับแล้วก็จะมีเทศกาลหอยนะ ตั้งแต่วันนี้ ถึง 31 มกราคมปีหน้านะคะ มีแค่ 4 เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบมากินนะคะ ไม่งั้นต้องรอหอยฤดูหนาวรอบถัดไปนะคะ อีกปีหนึ่งเลย เมนูนี้อาจจะไม่เหมาะกับผู้ที่ไม่ชอบหอยนะครับ เพราะว่าหอยมันกลิ่นเขาเรียกอะไรกลิ่นมันชัดมากอะ กลิ่นหอยชั มั ด นเป็น มาก หอยที่แข็งแกร่งอะ แต่เราว่าความชัดอะเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะคนที่จะเลือกกินหอยเขาก็ต้องเป็นคนชอบกินหอยอยู่แล้วอะ ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องสุดทางไปเลย คือถ้าคุณเป็นคนชอบหอยนางรมใช่ป่ะ ต้องมาเลย ออ ถ้าใครเป็นคนชอบกินหอยนางรมอ่ะต้องมาที่นี่ ใช่ เพราะว่า มันเป็นหอยที่ กลิ่น แข็ง ชั แร ด ง ขนาดเราเป็นคนที่ไม่ได้เลิฟเวอร์หอยมากๆแต่เนื้อสัมผัสหอยที่เนี่ยคือแบบดีมากกัดขาดแล้วก็มีน้ำออกมาเล็กๆ คือแบบนุ่มอ่ะก็ทุกคนมาลองชิมกันได้เลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนงาทุกคนจะได้ฟรี1ถ้วยเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้เรากินไปหลายถ้วยมากอาจจะขอพี่พนักงานซื้อเพิ่มนะไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่คือดีมากจริงๆนะคะประทับใจร้านนี้มากข้าวสวยยังอร่อยเลยมาชิมกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย